สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำสูตรหมักผมสวยนะคะส่วนผสมเราก็จะมีเป็นน้ำผึ้งนะคะไข่1 ฟองนะคะแล้วก็เป็นโยเกิร์ตนะคะเดี๋ยวเราจะมาผสมส่วนผสมกันเลยนะคะอันดับแรกเราจะใช้ไข่แดงนะคะตอกเอาเฉพาะไข่แดงนะคะใช้ไข่แดง1 ฟองนะคะหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำผึ้งแท้นะคะตัวนี้เป็นน้ำผึ้งดอกลำไยนะคะใช้ประมาณ1 ใน 4 ส่วนของช้อนนะคะจากนั้นใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ3 ช้อนโต๊ะนะคะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเรานำไปหมักผมได้เลยนะคะตัวนี้หมักประมาณ 10-15 นาทีนะคะทำอาทิตย์ละ1 ครั้งพอนะคะ